เฮ้ยข่าวใหญ่ในวงการคริปโตยักษ์ใหญ่การเงินระดับโลก Blackstone แอบเข้าลงทุนใน Bitcoin ETF ของ BlackRock แล้วเอกสารเซกเผยนอนสิ้น Q1 ปี2024ถือ EBIT มูลค่ากว่า1ล้านเหรียญสหรัฐนี่คือสัญญาณสำคัญว่าสถาบันการเงินดั้งเดิมเริ่มสนใจคริปโตจริงจังขึ้น EBIT เองก็สุดปังเงินไหลเข้าต่อเนื่องทะลุ 4.6 เมื่อล้านเหรียญไปแล้วราคา Bitcoin ก็ยังแข็งแกร่งแถว170เหรียญจับตาดูตลาดนี้ไว้ให้ดีนะครับ